สามเณรสี่ลูกถูกนางพรามณีรังเกียจละไตรปิฎกละสุตันตปิฎกคุตกนิกายคาถาธรรมบทข้อ36นางพรามณีต้องการถวายพัดแก่ภิกษุได้สามเณรมาก็ไม่พอใจเมื่อไม่ได้ภิกษุแก่ก็ให้ไปเชิญพราหมณ์แก่ในโรงสวดท้าวสักกะเสด็จมาสั่งสอนนางพรามณีคนหนึ่งจัดเตรียมอุเทศภัตไว้ถวายภิกษุสี่ลูกแล้วบอกแก่พราหมณ์ผู้เป็นสามีว่าพราหมณ์ท่านจงไปที่วิหารแล้วแสดงความจำนงเจาะจงพราหมณ์ผู้แก่มาสี่ลูกเรียกภิกษุทั้งหลายว่าพราหมณ์ให้เลือกภิกษุที่มีอายุมากมาสี่ลูกพราหมณ์เข้าไปในวิหารแล้วแจ้งความประสงค์ว่าจงให้พราหมณ์แก่ข้าพเจ้าสี่ลูกโดยไม่ได้บอกว่าต้องการพราหมณ์ที่เป็นคนแก่หรือมีอายุมากปรากฏว่าวาระรับผัดที่เขาเจาะจงส่งนั้นถึงวาระของสามเณรผู้เป็นพระขีณาสพสี่รูปพอดีคือสังกิจจาสามเณรบัณฑิตสามเณรโสปกาสามเณรและเลวตาสามเณรนางพรามณีเตรียมที่นั่งที่มีค่ามากไว้ให้นั่งแล้วยืนรอการมาของพราหมณ์แก่พราหมณ์ผู้แก่ทั้งหลายในที่นี้หมายถึงรอภิกษุที่มีอายุมากพอเห็นสามเณรสี่รูปมาก็โกรธมนเสียงพึมพำเหมือนเกลือถูกโยนลงในเตาไฟมีเสียงดังตะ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 กล่าวกับสามีว่าท่านไปวิหารแล้วพาเด็กน้อยวัยคราวหลานมาหรือแล้วไม่ยอมให้พวกสามเณรนั่งบนอาสนะที่จัดไว้นำถังเตี้ยมาให้นั่งแทนพูดเชิญว่าพวกเธอจงนั่งบนตังนี้แล้วสั่งสามีอีกว่าท่านจงไปหาพราหมณ์แก่มาดีกว่าพราหมณ์ไปวิหารอีกครั้งพบพระสารีบุตรเถระจึงนิมนต์ให้ไปที่บ้านพระเถระมาแล้วเห็นพวกสามเณรนั่งอยู่ถามว่าพราหมณ์เหล่านั้นได้พัดแล้วหรือเขาตอบว่ายังไม่ได้พระเถระทราบว่าเขาจัดอาหารไว้ให้พราหมณ์เพียง4 คนจึงขอรับบาตรคืนแล้วกลับออกไปนางถามสามีว่าพราหมณ์คนนั้นพูดว่าอะไรตอบว่าท่านบอกว่าพราหมณ์ที่นั่งอยู่ก่อนควรได้พัดก่อนนางสั่งสามีอีกว่าให้ไปนำพราหมณ์แก่ๆมาเขาก็ไปพบและนิมนต์พระมหาโมคคัลลานะมาพระเถระเมื่อเห็นพวกสามเณรนั่งอยู่ก็พูดเหมือนภาษาลีบุตรแล้วรับบาตรคืนไปนางพรามณีสั่งให้สามีไปที่สถานที่สวดของพราหมณ์แล้วนำพราหมณ์แก่คนหนึ่งมาให้ขณะที่พวกสามเณรยังไม่ได้ฉันอาหารเลยตั้งแต่เช้านั่งหิวอยู่ที่ประทับนั่งของท้าวสักกะเกิดอาการหลอนเพราะเดชแห่งคุณของสามเณรเหล่านั้นจึงทรงใคร่ครวญหาสาเหตุที่เกิดความร้อนก็ทรงทราบว่าสามเณรเหล่านั้นนั่งทนหิวอยู่ตั้งแต่เช้าจึงทรงแปลงร่างเป็นพราหมณ์แก่ชรามากมาประทับนั่งอยู่บนอาสนะที่เลิศสุดกว่าพราหมณ์ที่นั่งอยู่ในโรงสวดสามีของนางพรามณีมาเห็นแล้วคิดว่าพ
ราหมณ์คนนั้นนั่งอยู่ในที่เลือดสุดเป็นประมุขของพวกพราหมณ์นางพรามณีคงพอใจสักทีแล้วเรียนเชิญไปที่เรือนนางพรามณีเห็นแล้วพอใจมากนำอาสนะที่จัดไว้แต่แรก2 ที่ปูซ้อนให้เป็นที่เดียวแล้วเชิญให้พราหมณ์แก่เข้าไปนั่งพราหมณ์ซึ่งเป็นเท้าวสักกะแปลงเดินเข้าไปในบ้านแล้วไหว้สามเณรทั้ง4ด้วยเบญจางคประดิษฐ์แล้วนั่งลงในท่าขัดสมาธิต่อท้ายแถวสามเณรนางพรามณีเห็นแล้วกล่าวต่อว่าสามีว่าตาพราหมณ์แกคงพาคนบ้ามาซะแล้วมังไม่อย่างนั้นเขาคงไม่ไหว้สามเณรอายุคราวหลานหลอแกจงนำเขาออกไปสามีเข้าไปจับที่คอมือลักแหลพยายามลากพราหมณ์แก่นั้นออกไปแต่ก็ไม่อาจทำให้พราหมณ์แก่นั้นลุกขึ้นแล้วออกไปได้นางพรามณีจึงเข้าไปช่วยสามีฉุดลากโบยตีให้พราหมณ์แก่ออกไปอยู่นอกประตูเรือนได้แต่เมื่อทั้ง2 คนเดินกลับเข้ามาในเรือนก็เห็นพราหมณ์แก่มานั่งอยู่บนอาสนะเดิมแล้วยังกวักมือเรียกให้เข้ามาจับออกไปข้างนอกบ้านอีกทั้ง2เห็นแล้วส่งเสียงร้องด้วยความกลัวท้าวสักกะทรงแสดงพระองค์ว่าเป็นเทวดา2 สามีภรรยาจึงได้ถวายอาหารแก่สามเณรทั้ง4 ลูกและท้าวสักกะเป็นที่5จนทั้ง5รับอาหารแล้วคนหนึ่งใช้ฤทธิ์เหาะเจาะทะลุมณฑลช่อฟ้าออกไปคนหนึ่งเจาะทะลุหลังคาหน้าบ้านออกไปคนหนึ่งเจาะทะลุหลังคาหลังบ้านออกไปคนหนึ่งดำลงในดินออกไปส่วนท้าวสักกะก็เสด็จออกไปอีกข้างหนึ่งตั้งแต่นั้นมาเรือนหลังนี้ก็ได้ชื่อว่าเรือน5 ช่องเมื่อพวกสามเณรกลับถึงวิหารภิกษุทั้งหลายถามว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นหรือสามเณรทั้งหลายจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังตั้งแต่นางพรามณีได้เห็นสามเณรเด็กๆจนถึงการมาของท้าวสักกะพวกเราจึงได้อาหารพวกภิกษุถามว่าพวกเธอไม่โกรธพวกเขาหรือตอบว่าไม่โกรธขอรับภิกษุทั้งหลายฟังคำตอบแล้วไม่เชื่อจึงกราบทูลแด่พระศาสดาว่าพวกสามเณรพูดไม่จริงพูดพยากรณ์พระอรหัตผลพระพุทธเจ้าตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพระขีณาสพทั้งหลายย่อมไม่เครียดแค้นต่อผู้เครียดแค้นหรอกแล้วตัดภาสิทธินี้อวิรุตตังวิรุตเตสุอัตตทันเทสุนิพุตังสาธาเนสุอนาธานังตามหังภูมิพรามนังผู้ไม่อาฆาตในหมู่ชนผู้ผูกความอาฆาตผู้สงบเย็นในหมู่ชนผู้มักทำตนเป็นภัยผู้ไม่ถือมั่นในหมู่ชนผู้ถือมั่นเราเรียกผู้นั้นว่าเป็นพราหมณ์การถวายทานแบบเจาะจงบุคคลหรือเจาะจงอายุของคนผู้รับทานปาฏิบุคลิกทานเป็นการให้ที่มีผลบุญน้อยเพราะแสดงถึงจิตใจที่ขับแค่เลือกที่รักมักที่ชังเป็นความเสียหายของใจพระพุทธเจ้าจึงทรงสรรเสริญ
การให้แบบไม่เจาะจงสงฆ์สังฆทาน ไม่เจาะจงบุคคลทำไว้ในใจว่า เราให้แก่ผู้เป็นสมาชิกของสังฆะนับเนื่องอยู่ในสังฆะ